หุยแมวใครอ่ะโอ้ยแมวใครเนี่ยน่ารักจังเลยไอ้จ๊ะจ๊ะ น่ารักมาก ไอ้นางจ๊ะเนี่ยน่ารักจังเลยอุ๊ยจ๊ะจ๊ะไอ้จ๊ะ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  อุ้ยน่ารักมากมึง จับพุงไม่น่ารัก มึง จังเลยไอ้เต้าส้ม มึงอะไร กูจะถามว่าจะกินข้าวกับอะไร แต่แดกอะไรก็แดกกูแดกได้หมดแหละ อันไหนไม่ใช่ แล้วมันจะวีนกูทำไมวะ โอ้ยคุณเดี๋ยวไปซื้ออาหารเปียกให้กินนะเปล่านี่น่ารักจังเลยอ่ะ มึง นี่อัน มึงกูปวดฉี่พากูไปห้องน้ำหน่อย โอ้ย จะไปฉี่เขาไปฉี่คนเดียว ถ้าฉี่คนเดียวไม่ได้ไปใส่แพมเพิร์ส เพื่อนกูเป็นไบโพล่าหรือเปล่าวะ